Let UV ไม่ใช่ We Let You Know สวัสดีครับ มานั่งกันแบบนี้ก็มานั่งรีแคปกันสักหน่อยนะครับว่าปี 2025 ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีอะไรเกิดขึ้นมากมาย ชอบมากเลยครับการนั่งรีแคปเนี่ยมันเหมือนได้ย้อนวันๆได้ย้อนแบบอะไรที่มันเกิดขึ้นภายในปีนี้เนาะ เริ่มมีอายุในวงการมากขึ้นแล้ว โอ้เป็นงั้นเชียว เราได้ก้าวบันไดทุกๆก้าวแบบว่าอย่างมีความหมายแล้วกัน เข้าใกล้คำว่าศิลปินในอุดมคติของเราอะไรอย่างเงี้ยครับผม ถึงแม้จะเหนื่อยแต่ก็รู้สึกว่าเรา manage อารมณ์ของตัวเองได้แล้วก็แบบความคิดของตัวเองได้ใช่ ตัดลมแต่ต้นปลาย ตัดไฟ ตัดไฟแต่ต้นลม ตัดลมแต่ต้นปลายแฮชแท็ก แนะนำตัวแนะนำตัวสักหน่อยดีกว่าแบบเป็นทางการ มา Let UV ไม่ใช่ We Let You Know สวัสดีครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้ได้ถือว่าแดดลงเลยนะ แดดลงเลย UV มาเลยกัน ความ เต็ม พร้อมกัน เรียกว่า UV มาเต็ม ไม่บอกเลยว่าวันนี้เรามาแบบโคซี่นะ ถูกก็จะโคซี่ริมทะเลริมหาดแบบนี้ เรียกว่าตอนนี้บรรยากาศคือลมเย็นมากๆทุกคน เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่หัวหินนั่นเอง เรียกว่าช่วงท้ายปีประเทศไทยอากาศดีมาก ดีมากครับนานๆทีจะมีอากาศแบบนี้ ถูกต้อง เพราะว่าเราร้อนมาทั้งปีแล้วเพ ใช่ ราะพวก แล้ว เรามันฮอตบ้าน่ะ ครับก็วันนี้ เปลี่ยแล้วนะ เรา มานั่งกันแบบนี้ก็มานั่งรีแคปกันสักหน่อยนะครับว่าปี 2025 ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีอะไรเกิดขึ้นมากมาย ถูกต้อง วันนี้เราก็จะมานั่งคุยกันสักหน่อยใช่ไหมครับน้องเลโก้ ชอบมากเลยครับการนั่งรีแคปเนี่ยมันเหมือนได้ย้อนวันๆได้ย้อนแบบอะไรที่มันเกิดขึ้นภายในปีนี้เนาะเราจะได้มีสติแล้วก็รู้ด้วยว่าเราทำอะไรไปบ้างเป็นบ้าเป็นหลังอะไรกันไปบ้างใน1 ปีนะฮะแล้วปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็วันนี้ทุกคนก็จะสามารถได้รู้กันเลยเลยครับผมก็เดี๋ยววันนี้ก็ระหว่างทุกคนอาจจะเห็นว่าตรงนี้ตรงหน้าเรามีกระดาษอยู่ครับผมซึ่งระหว่างที่เราจะมีเดี๋ยววันนี้จะมีคำถามกันแล้วก็จะนั่งพูดคุยกัน ระหว่างพูดคุยเราก็จะวาดรูปสิ่งที่เกี่ยวกับอะไรก็ได้ในปี 2025 ที่เพิ่งผ่านมา เฮ้ย เฮ้ยคุณโยน โอ้ย โจทย์อะไรให้ผม ผม เนี่ย ชอบวาดรูปผมชอบ เป็น วาด อะไร รูป ก็ได้นะเป็นโจทย์เขาเรียกว่าเป็นรอบชัย แต่ว่าทำไมมันมีแผ่นเดียวไม่ให้แก้เลย ไม่ เดี๋ยวเพราะว่าเราแบบ มันไม่เรียวไงมันไม่เรียว มันไม่เรียว ศิลปะไม่มีถูก ไม่มี ผิด ให้ผิดพลาดเลย แผ่นเดียว มี แค่ แต่ นั้ ส น วย แหละ กับไม่สวยแค่นั้นแหละ อ๋อมี ผิดได้ อ๋อมีเติมอยู่เนาะ ผิดได้แต่ไม่ควร ใครบอกศิลปะไม่มีพลาด แอบแทรกไง เยอะ อ๋อครับ นั่นแหละคือเราจะวาดแรกๆสมมติพี่ฮงที่ผ่านมามีอะไรที่แบบรู้สึกชอบเป็นพิเศษบ้าง อ่า สมมติชอบแข่งรถก็จะวาดรถขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ใช่อย่างผมเนี่ยชอบตุ้ย ก็อาจจะวาดตุ้ยขึ้นมาพี่นัทอาจจะชอบ ชอบและยูไง ก็อาจจะวาดเป็นแบบว่าตัวอันนั้นขึ้นมา เซฟ เซฟ อย่างน้องเลโก้นี่ชอบเต้นอาจจะวาดเต้นขึ้นมาก็ได้ วาดเต้น จะวาดเต้น และอย่างตุ้ยนี่ชอบอะไร อะไรนะผมชอบทุกอย่างเลยผมอาจจะวาดทุกอย่างเลย อ่า แต่ว่าปี 2025 ของเรา ยังไง ก็เรียกว่าผ่านอะไรมาเยอะมาก จริง ตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ไหนเราผ่านอะไรมาบ้างครับน้องเลโก้ ตั้งแต่เดือนแรกเลยดีกว่าเราพูดตั้งแต่เดือนแรกเลยนะครับผมแล้วก็เรียกว่าเตรียมการสำหรับการทำการใหญ่จะบอกว่า1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไปหลากหลายประเทศมากเลยหลากหลายที่ได้ไปโชว์หลากหลายแบบไปเจอไลฟ์ยูหลายๆที่เลยแหละครับผมก็ไหนจะกลับมาพร้อมกับคอนเสิร์ตครั้งที่ 2 อีกโอ้โหเรียกได้ว่า1 ปีเนี่ยน้องเลโก้เนี่ยสวยงามมากๆเลย ครับ และ อะไรนะ พี่ๆล่ะฮะ ก็เรียกว่า สวยงามเช่นกัน สวยงามบ้างอะไรบ้าง เช่นกัน เราก็เป็นปีที่เราได้โอกาสเยอะมากๆ จาก การเลย พี่ๆลูกค้ามากมาย อ่า หรือว่าพี่ ครับ ๆพี่ๆท่านผู้บริหารในตึกก็ขอบคุณมากครับ ทุกคนครับ1 2 3 ขอบคุณครับ ก็ขอบคุณมากที่มาสนับสนุนพวกเราหลายแทนสิ้นปีที่เราไม่ค่อยได้ออกอีเวนต์วันที่เราไม่ว่างเราก็ไปถ่ายพวกพรีเซนเตอร์นะครับใช่แต่ก็ นี่ อาจจะยังบอกไม่ได้ ไอ้นี่คืออะไรนี่คือ อั อะ น ไร นี้โอ้ยนี่เลยรถเข็นเลย ไม่ใช่ไอ้นี่ไงอะไร อะไร อะ พี่นัทอะไรพี่นัทเงียบตรงเงียบอะไรพี่นัท กระทะเหล็ก ครับผมปลาหมึกเทปคริสต์ อะ มาส ไร ตลกกว่านะ นี่คืออะไรนี่คืออะไร รองเท้าแตะ เออ อ๋อใบว่าเป็นรองเท้าด้วยว่ะ ครับก็ฝากติดตามปีหน้าของพวกเราด้วยนะครับ บอกเลยว่ามีอะไรให้คนดูอีกเยอะมากๆเลย คำถามแรกนะครับคือครั้งแรกในปี 2025 เรียกว่าอธิบายคำถามก่อนคือ มันเป็นแบบว่าคุณได้ทำอะไรครั้งแรกหรือว่าเจออะไรครั้งแรกในปี 2025 ใช่ มันเป็นอะไรก็ได้นั้นแล้วแต่เลยว่าจะตีความมายังไง ผมว่าคนนี้ หรือว่าจะ คนนี้มีเยอะ ใคร ไปเลยนัด ครั้งแรกของผมในปี 2025 ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับการไปทัวร์ด้วยเพราะรู้สึกว่าปีเนี้ยไรแค่นไปหลายที่มากๆแบบพวกผมบินกันเหมือนเป็นนกเลยเอาจริง เฮ้ย ๆแบบเรียกว่าแทบนกทางไม่ติดดินเลย แล้วนกชนิดอะไร เช่นพันอะไรเช่น เป็นไอ้นี่แหละฟามิงโก้สวย อ่า ดี บินไม่ได้ด้วยซ้ำบาร์มิโก้ บาร์บิโก้บิน บินไม่ได้ด้วยซ้ มันบินได้มันเคยบินได้แหละ ำมันเคยไม่ได้อะ มันอาจจะบินได้บ้างบินได้นิดหน่อย แล้วพวกคุณล่ะ ครั้งแรกของคุณในปี 2025 คุณอะไรคุณตุ้ยไหนคุณเล่าสิ ของผมน่าจะเป็นการขึ้น Impact Arena คอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเราไรแกนนั่นเอง ใช่ก็
ปี 2025 เนี่ยไลแคนนะครับ มีคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกที่ Impact Arena เมืองทองธานี ไม่ใช่แค่วันเดียว เฮ้ย ไม่ใช่ 3 วัน2 วันนะครับผม2 วัน เกี่ยวมาก 2 วันใช่ ปูมันจะแบบโอ้โห ใช่ใช่ ทุกอาทิตย์เลย แครบเลยครับก็เป็นสิ่งที่ผมตื่นเต้นมากๆเอาปูมาแครบเลยนะครับก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ได้ทำโชว์ใหม่ๆ แล้วก็ได้เห็นแบบว่ามุมมองเพื่อนๆทุกคนใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบวิลเลียมเฮ้ยโชว์เท่มากพี่นัทเซ็กซี่นะครับเลโก้คือหมุนติ้วนะครับแล้วก็พี่ฮงเป็นลูกสาวกำนันนะครับแล้วก็ตุ้ยหล่อมากหล่อง่าย อันนี้คนเดียวเลยเหรอ ใช่ครับผมก็อยากจะฝากให้ทุกคนด้วยเผื่อปีหน้าเนี่ยจะมีคอนเสิร์ตอีกนะครับก็อยากให้มีแล้วแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับทุกคนว่าจะสนับสนุนพวกเรา แล้วก็ให้กำลังใจพวกเรากันมากพอหรือเปล่าใช่ก็ให้กำลังใจกันได้ง่ายๆ โดยการส่งจุ๊บผ่านโทรศัพท์นี้มาเราก็จะได้จัดคอนเสิร์ตที่ Impact อีกแล้วเป็นไงพี่ฮงแบบว่า พี่ฮงอยู่นี่ พี่ฮงอยู่นี่ เป็นยังไงบ้าง ครั้งแรกของผมนะผมรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกแก่ครับ เฮ้ยทำไมอ่ะพี่ฮงทำไมถึง เพ รู้ ราะ สึกอ ว่า ย่างนั้น พอ อ่ะ เราอยู่เป็นปีที่ 2 ย่างปีที่ 3 ของเราแล้วเนี่ย อืม ก็เรียกได้ว่ามีรุ่นน้องมากขึ้น มีคนมาเรียกพี่มากขึ้น ก็รู้สึกว่าผมเริ่มมีอายุในวงการมากขึ้นแล้ว โอ้เป็นงั้นเชียว คือตอนแรกๆเนี่ยเราต้องสอนแฮนด์ไซน์พี่ๆเขาแบบว่าพี่ณนนท์พี่คริสอะไรอย่างเงี้ย แบบทำไรแค่ยังไง เรจิโนสวัสดีครับพวกเราไรแค่นครับวันนี้ต้องมานั่งเรียนแฮนด์ไซน์น้องๆแล้ว เออ แต่ว่าสวัสดีครับพวกเราเทลิสหรือว่าแบบว่าน้องๆวงอื่นที่เราได้ไปถ่ายคอนเทนต์กับพวกเขาก็แบบตกใจมากเวลาถามอายุเขาแบบน้องอายุเท่าไหร่16เนี่ยโอ้โห โอ้ว้าว ห่างกับเรา6 ปี ห่างกับพี่นัทกี่ปีอ่ะ แหมไม่ต่างกับฉันมากหรอก ปีนี้ปีหน้าก็ 23 แล้ อย่าว พูดถึงมันเลยครับผมก็นั่นแหละเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมไหนๆคุณก็พ่นมาขนาดนี้แล้วน้องวิลเลียมครับน้องวิลเลียมครั้งแรกของน้องวิลเลียมในปีนี้คืออะไร ครั้งแรกของผมนะครับ ก็รู้สึกว่าจริงๆ เป็นปีที่แบบว่า เราได้ร้องเพลงกับคนที่ เรารักเราชอบเราชื่นชม ชอบมันในอนาคตเลยชอบมันใน ชอบมาตั้งแต่เด็ก ใช่แบบไม่ว่าจะเป็นพี่ทอมอย่างเงี้ย หรือพี่ตุ้ยไหม พี่ตุ้ย หรือเนี่ยรักแท้หรือแค่เหงาอะมีอันนั้นอะ ใช่ก็เรฟเฟรนซ์มาจากเจฟกับโบกี้ครับใช่ก็ จบ ใช่ก็ชอบมากครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือพี่ทอมเนี่ยผมเรื่องร้องเพลงจากพี่ทอมทุกคนรู้อยู่แล้ว โอ้ย แล้วก็ครั้งแรกคือได้ไปงานวันเกิดของพี่ทอมครับแล้วก็ได้ชวนเขาไปเป็นเกสใช่แล้วก็แฟนคอนใช่ไหมแล้วก็อีกทีหนึงก็คือได้เป็นเกสกับพี่เจฟ ซึ่งแบบว่าเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเราคิดไม่ถึงว่าเขาจะชวนเราไปอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่า ครับ เหมือนเขาก็เป็นแถวหน้าของเมืองไทยเลย ฟอนโร เราคิดไม่ออกแล้วว่าแบบโหถ้าไปอยู่นั้นจะเป็นยังไงคิดภาพไม่ออกแต่ว่าโหนี่มันก็เกิดขึ้นแล้วรู้สึกว่าเหมือนเราได้ก้าวบันไดทุกๆก้าวแบบว่าแบบมีความหมายแล้วกัน ครับ ก็คือแบบว่าโหได้ร้องเพลงกับคนที่เราชื่นชอบ ใช่ ใช่ไหมเก่งมากเลย มีพี่ตุ้ยด้วย อ่ะ เลโก้ ครั้งแรกของเลโก้นะครับในปี 2025 นะครับ ได้เจอคนเยอะขึ้น อ๋อ อธิบายเพิ่มหน่อยใช่เช่นใครบ้าง คือต้องบอกก่อนครับว่าในปีเนี้ยเรารู้สึกว่าไรแค่น่ะมันอยู่ในจุดที่แบบว่าพัฒนาตัวเองไปอยู่ในแบบจุดที่สูงขึ้นแล้วก็ไกลขึ้นมากๆเลยค พูดง่ายๆว่า รับ ดังขึ้น ให้คนอื่นเขาพูด และหลังจากนั้นใช่ไหมครับพอแบบ ใช่ไหมครับ พอเราดังขึ้นเนี่ย เรียกว่าไงอ่ะก็มีคนแบบว่าได้เจอคนเยอะขึ้น ได้เจอคนที่แบบว่ามีหน้ามีตามากขึ้น ได้เจอแฟนคลับเยอะขึ้นอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เข้าใกล้คำว่าศิลปินในอุดมคติของเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกได้แบบเข้าใกล้คำว่าเซเลบริตี้มากขึ้นอะไรอย่าง โอ้ เงี้ยด้วยจริตด้วยอะไรด้วย ไม่ถึงทั้งวง คนเดียว ครับผม เก่งมาก อ่ะคำถามต่อไป คือเราอ่ะเคยดูรายการเป็นโดนไอมาก่อนใช่ไหม เฮ้ย แล้วเราดูเทปของพี่เจฟ ครับผม แล้วเขากรี๊ด กรีดยังไง ไม่ไหวตอนนี้ แบบเขาทำไฮโน้ตที่สูงมากๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบว่าตั้งแต่เราเคยเรียนร้องเพลงมา ครับ หรือว่าอยู่ในเคเรียนนี่มา เราไม่เคยเห็นใครร้องเหมือนเท่าเขาอะไรอ โอ้ ย่าง โห เงี้ย คือเก่งมาก แล้วก็พอเห็นปุ๊บก็รู้สึกว่า มันเป็นไปได้ไงอะไรเงี้ยใช่ไหมเราก็เลยยื่นเล็บนี้แหละ เปิดคลิปให้ครูกิจคนดี ค ค รู น กิจคือครูสอนร้องเพลงของพวกเรา คนดีของเรานั่นเองคนดีคนเดิมก็คือเปิดแล้วก็บอกว่าอยากร้องแบบนี้ครับอะไรอย่างเงี้ยทำได้ไงอะไรแบบเขาทำได้ไงอะไรเงี้ยก็เหมือนเรียนแล้วก็เราก็ทำได้เหมือนเขาอะไรเงี้ยก็อาจจะมันจะเป็นช่วงนึงที่แบบว่าไปอีเวนต์แล้วแบบชอบกรี๊ดมากชอบกรี๊ดชอบแบบอยู่ดีอยู่นี่ก็ไฮโน้ตขึ้นมาอะไรเงี้ย จริง ใช่ ครั ก็ บ จริงๆแล้วเป็นเรื่องมาจากพี่เจฟนั่นแหละใช่ ใช่ ก็เหมือนได้ทำได้ก็รู้สึกว่าเหมือน ปลดล็อกเนาะ ปลดล็อก achievement บางอย่าง อ่า ในร่างกายครับใช่ ครับผม
ของตุ้ยนะครับคือปีที่ผ่านมาเนี่ยผมอะเอาจริงผมมีใบขับขี่นานแล้ว แต่ว่าเหมือนเพิ่งมาได้ขับรถจริงจังก็คื เฮ้ย อ ผม ปี ก็มี นี้ ใบขับขี่ กลับไปเล่าใหม่ปะ ไม่อะไร โอเคนั่นแหละก็คือเหมือนปีนี้ผมแบบขับรถจริงจังเราก็รู้สึกว่าเหมือนเราโตขึ้น แบบเห็นได้ชัดอะไรอย่างงี้คือเหมือนแบบผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็อายุ21แล้วอะไรอย่างงี้ปีนี้ก็แบบอยากพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้นอะไรอย่างงี้ แบบว่าไม่อยากรบกวนคุณพ่อคุณแม่บ้างนะเพราะก่อนหน้านี้คุณพ่อคุณแม่ก็จะไปรับส่งตลอดอะไรอย่างงี้ เฮ้ยรู้สึกเหมือนกันเลย ใช่ไหม ใช่ เพราะคุณก็ขับรถได้เหมือนกันใช่ไหม ใช่ครับผม เก่งมากนะครับผมเก่งกว่านิดนึงเพราะขับได้กว่า ก็คือนั่นแหละปีนี้ก็ได้ขับรถจริงจังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไปไหนมาไหนเองนะครับรู้สึกว่าโตขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นด้วย ของเลโก้นะครับสิ่งที่เลโก้อยากอวดมากเลยนะครับคือจะบอกว่าเริ่มรู้สึกได้เป็นอีกหนึ่งเสาหลักให้กับครอบครัวครับผม เออ ใช่เรียกว่าในเรื่องของแบบการหารายได้การอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอเราแบบ เป็นเสาธงหรือว่าเสาอะไร เสาเอกครับผม โอเค เฮ้ยเสาเอก ครับพอรู้สึกว่าเราได้แบบว่าแบ่งเบาภาระให้คนในครอบครัวได้สิ่งที่รู้สึกภูมิใจตามมาเลย คือเราสามารถอาชีพในหลาย ๆ อย่างที่เราอยากได้มาเมื่อตอนเด็กเนี่ยได้ เช่นอะไรเช่นอะไร สมมุติคืออย่างผมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเป็นเด็กติดเกมมาก แต่ว่าพอสาเหตุในการเลิกเล่นเกมเนี่ยคือไม่ใช่ตั้งใจเรียนนะครับ คือเครื่องเกมพังครับผมแต่ว่าแม่บอกว่าถ้าอยากกลับมาเล่นน่ะต้องเก็บเงินมาซ่อมเองอะไรอย่างนี้ พอทุกวันนี้แบบแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้แจกเกมเลย แต่ทุกวันนี้คือสามารถซื้อเครื่องเกมได้แบบหลายเครื่องซื้อเกมได้หลายเกมอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ได้เล่นกับตัวเองด้วยก็ได้เล่นกับที่บ้านด้วยก็รู้สึกว่าเหมือนได้หา quality time หากิจกรรมเป็นแบบ quality time ให้กับคนในครอบครัวได้มากขึ้นนะครับผม เก่งมากเก่งมาก โอ้โหดูเป็นผู้ใหญ่มาก ดูเป็นผู้ใหญ่มากเลย จริงฮะแต่คือเหมือนจริงๆ แต่ยังขับรถไม่ได้ รู้ว่าน้องเลโก้ติดเกมขนาดนี้ นี่ต้องดูคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่สุดดีกว่า พี่โฮงปะ ก็ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำสำเร็จในปีนี้ครับคือผมเสถียรมากขึ้น ในเรื่องของอารมณ์ด้วย ในเรื่องทุกเรื่องเลยเรื่องของอารมณ์หรือเรื่องการทำงานหรือเรื่องเต้นเรื่องร้องเรื่องแรปอะไรรู้สึกว่าเรื่องเรียนด้วยรู้สึกทุกอย่างมันเสถียรมากขึ้นแต่ว่าปกติผมจะเป็นคนลวนๆอาจทำตามอารมณ์อะไรอย่างนี้ แต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้ ใช้ใจมากขึ้นเหรอ ไม่ปีนี้เสถียรมากขึ้นปีนี้เสถียรมากขึ้นแบบว่าไม่ได้แบบละเลยบางอย่างบางทีแบบว่าเหนื่อยมากๆต้องตื่นไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องก็มาเค้าตัวเองไปเรียนจนได้อะไรอย่างเงี้ยทำตามระบบมากขึ้นวางแผนมากขึ้นอะไรอย่างงี้ก็ดีใจที่มีระบบกับตัวเองมากขึ้น เพราะเป็นสิ่งที่ขาดไปในช่วงแรกๆของแบบการทำงาน เพราะมันจะแบบสลวนแล้วก็ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งอะมันเลยแบบว่า ไม่ค่อยมีหลักการในการตัดสินใจอะไรเท่าไหร่ใช่มีใครอีกไหมครับ ผมเองแหละ ใครไหมไอ้นัดว่าเพื่อน ผมรู้สึกว่าผมได้เจอสิ่งที่ตัวเองชอบมากขึ้นครับ ใช่ ไหนอ เรี ธิ ยก บ ได้ว่าก่อนหน้านี้คือห่างหายไปนานกับการวาดรูปเล่นนั่นเอง เพราะว่าแต่ก่อนน่ะชอบวาดรูปเล่นมากตอนแบบ พี่กำลังทำอะไรอยู่ เด็ก นะตอนนี้ ๆตอนนี้ก็ได้วาดรูปเล่นเนี่ยปกติอะเวลาว่างจะแบบเอ๊ะไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันก็ใช้ชีวิตตามปกติตามรูทีนของเราแต่ทุกวันนี้ก็เพราะว่าก็แบบมีอะไรทำมากขึ้นแบบได้หาอะไรใหม่ๆทำมากขึ้นใช่ เป็นไงเราหายคิดถึงเลยไหมกลับมาวาดรูป ใช่เรียกว่าแบบผมชอบมากกับการวาดรูปรู้สึกว่ามันแบบคือผมนั่งวาดได้เป็นแบบทั้งวันก็ได้จริงๆแบบ อ่า เปิดเพลงนั่งวาดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบมันเหมือนวาดรูปไปเรื่อยๆแล้วมันแบบโฟกัสมันดีอะแบบเหมือนเราได้หลุดไปในโลกของเราเองเลย แล้วปกติเราวาดรูปอะไร ปกติเหรอ อืม วาดไปเรื่อยแบบอยู่ๆคิดอะไรออกก็วาดนั่น ๆช่วงนี้วาดหมา ช่วงนี้ติดวาด ช่วงนี้วาดหมา ใช่แต่ว่าแบบ อ๋อใช่แต่เขาวาดรูป ไม่ สวยจริง แต่เวลาคิดอะไรออกมันก็จะวาดออกไปแบบ มันไม่ได้อันนี้เหรอที่วาดอยู่เหรอก็เหมือนที่พูดไปตอนแรกเหมือนวาดเกี่ยวกับการรีแคปของทั้งปีไงว่าแบบเราเหมือนได้บินเยอะผมก็เลยอยากวาดรูปแบบเครื่องบินบ้างอะไรบ้างฟิลนั้นอะไรเงี้ยเราดู คำถามต่อไปนะครับคือนิสัยที่เกิดขึ้นหรือเปลี่ยนไปในปี 2025 ผมรู้สึกว่าปีที่ผ่านมาตั้งแต่ผมเริ่มที่จะรู้จักการคุมอาหารอะไรเงี้ยมันจะมีนิสัยที่เพิ่มขึ้นมาคือ ผมรู้สึกการกินของผมมันมีความสุขมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็มีความระแวงมากขึ้นอะไรอย่างงี้สมมติว่าพี่ฮงอาจจะเข้าใจเพราะพี่ฮงจะอยู่ผมบ่อยช่วงกินกับพี่นัทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือสมมติว่า ขอโทษที่ไม่ได้อยู่ด้วยนะเว้ย ขอโทษด้วยนะเว้ย ไม่เป็นไร ผมรักทุกคนแหละครับก็คือเหมือนแบบถ้าสมมุติผมอยากกินข้าวอันเนี้ยถ้าสมมติว่าเป็นเมื่อก่อนผมก็แบบเหนื่อยมากๆผมคงไม่คิดแล้วผมคงแบบอยากกินก็คงจะกินเลยแต่ว่าพอมาเป็นปีนี้เรารู้สึกว่าช่วงคอนเสิร์ตเราอยากคุมน้ำหนักคุมอาหารใช่ไหมแล้วก็จะดูว่าแบบในนั้นมันมีอะไรบ้างแบบมีแคลอรี่อะไรบ้างมันเป็นของทอดของมันเป็นอะไรอย่างงี้บ้างหรือเปล่าแบบวันนี้เรากินไม่เกินกี่แคลโปรตีนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยของแฟตเท่าไหร่คาร์บเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็มันทำให้ได้อีกนิสัยเพิ่มมาคือผมทำอาหารกินเองมากขึ้นอะไรอย่างงี้แบบเวลากลับบ้านเพราะว่า ว้าว แล้วอร่อยไหม หูยอร่อยสุด เฮ้ยเขาเคยทำแพนเค้กไม่ให้กินผมไม่กินได้แต่
มันมีบางคนมันกินไม่ได้อยู่ ไหนบอกอบอุ่น เนี่ยใส่หน้าอยู่เนี่ย ไหนบอกอบอุ่น นั่นแหละเหมือนผมก็ทำอาหารกินเองมากขึ้น ซึ่งปีหน้าก็แบบว่าอยากทำอาหารกิน อยาก มาก เปิด ขึ้น ร้านอาหารละ เดี๋ยวจะ ฮังเกอร์ วันนั้นทอดไข่เจียวด้านหนึ่งดิบด้านหนึ่งไหม้อยู่เลย นั่นแหละครับก็เป็นนิสัยที่ก็ดีแหละ แต่ก็มีข้อเสียต้องแบบบาลานซ์อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามบาลานซ์มากขึ้น มันเกิดขึ้นใน มาเลยมาก ในปีเดียวกันแล้วกัน ก่อนหน้านี้ผมเป็นคนที่เมื่อก่อนเลยแรกๆของต้นปีแล้วกันไม่ค่อยรู้ลิมิตตัวเองแบบอยู่ดีก็ขี้อารมณ์เสียง่ายอะไรเงี้ยมันก็แบบเป็นมาตลอดแล้วแบบเพิ่งมาเป็นหนักๆช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็แบบปรึกษาที่ปรึกษาอะไรเงี้ยให้เขา manage ชีวิตอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็แบบแล้วมันก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นพอมันพีคจัดแล้วก็แบบโอเคเหมือนเขาตัดลมแต่ต้นปลาย ตัดไฟ ตัดไปแต่ต้นลม ตัดลมแต่ต้นปลายแฮชแท็ก ไปแต่ต้นลมใช่ครับโคตรแจ๋วเลยก็ อยาก เหมือ ไป นแบ ป บ รึกษาแพทย์บ้างเลยวะ พอ เจอตัดลมแต่ต้นปลายต่อ ชอบ น้อง ชอบ เศร้า ใช่ แล้วมันแบบพอมันพีคจะจัดแล้วพอแบบโอเคเสร็จปุ๊บมันคัทออฟเสร็จเราก็เหมือนได้กลับมาอยู่กับตัวเองจริง ๆ มันก็หายไปเลยครับแล้วแบบเราก็พอรู้เหมือนรู้จักตัวเองมากขึ้นว่าโอเคสิ่งนี้เราไม่ควรไปแบบไม่ควรเทคกับมันขนาดนั้นอะไรเงี้ยเหมือนตอนนี้มันก็ดีขึ้นเหมือนแบบพอเริ่มอยู่ในชีวิตความเป็นจริงมากขึ้นแล้วกัน เหมือนโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นด้วย มันทำให้แบบเราใจเย็นลงอะไรเงี้ยใช่ แล้วมันก็เหมือนแบบเรียกว่าเป็นมนุษย์มากขึ้นดีกว่าใช่ประมาณนั้น ครับผม ครับ เป็นเรื่องดีนะ ใช่ ต่อไป ผมว่าสิ่งที่เหมือนเป็นนิสัยของผมอะเมื่อก่อนเลยน่าจะเป็นความแบบนายอีฟความแบบว่าความเด็กมากๆเลยครับผมรู้สึกว่าด้วยความที่เข้ามาด้วยความแบบไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรเงี้ยแล้วคราวนี้ต้องบอกก่อนว่าพอได้มาอยู่ตรงเนี้ยมันมีอะไรใหม่ๆเข้ามามากมันรู้สึกว่ามีอะไรที่แบบทำให้เราได้เดินผ่านได้เข้าไปแตะต้องได้เข้าไปแบบว่าไปเรียนรู้มากขึ้นอย่างเงี้ยทำให้รู้สึกว่ามันมีหลายอย่างมากที่ใหม่มากจนแบบณวันหนึ่งที่เรากลับมาอยู่จุดเดิมของเราหรือเวลาที่เราได้กลับบ้านอะไรเงี้ยจะมีความรู้สึกว่าเราอ่ะมีการเปลี่ยนไปมีรู้สึกมีบางอย่างที่เปลี่ยนไปจากการที่เรากลับมาสภาพแวดล้อมเดิมอย่างเงี้ยสิ่งที่เป็นหลักๆเลยที่สังเกตได้ง่ายคือเรื่องความสดใสนี่แหละครับผมแบบว่าเมื่อก่อนด้วยความเด็กมากๆผมจะ energy เยอะกว่านี้มากๆเลยครับทุกคนคือไม่หลับไม่นอนเลยล่ะ ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะพี่ว่า ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ ทุกวันนี้ทุกคนอาจจะเห็นผมหลับมากขึ้นน้องพวกเรา ลองเอาไวเลสไปติดหลังกล้องดูก็ตอบได้ละ และคราวนี้คือพอเรื่องความสดใสของผมอย่างเงี้ยมันเป็นแบบมันมาพร้อมกับความที่แบบว่า อยากรู้อยากเห็นอยากนู้นอย่างเงี้ยไปหมดครับผมพอณวันหนึ่งที่รู้สึกว่าเราได้รู้ได้เห็นอะไรมากขึ้นเงี้ยความอยากรู้อยากเห็นความสดใสมันเลยน้อยลงไปตามพร้อมมาพร้อมกับความโตขึ้นด้วยใช่ครับผมก็เลยรู้สึกว่านี่จะเป็นสิ่งที่เคยมีแล้วก็กำลังจะหายไป แต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นแบบการหายไปที่แลกกับอะไรใหม่ๆแลกกับอะไรที่มันดีขึ้นอย่างเงี้ยครับผม ก็คือเหมือนน้องก็โตขึ้นแหละ อายุ 20 ก็คงจะได้ทำอะไรมากขึ้นแบบว่าตามที่แบบว่าได้ถูกกำหนดไว้ไม่ใช่บังเอิญครับผม การที่ อ่ะ จริงนี้เลยทำ ม ไมอ่ะ อง รู้สึกว่าฝีมือตกอ่ะ ไม่รู้สึกแบบอนาคตไม่แน่นอนใช่ไหม ไม่คือเปลี่ยนกระดาษใหม่อะเปลี่ยนสีด้วยใหม่ด้วยเลยได้ปะคุณไม่จะไม่ให้เหลือใครใช้เลยเหรอ ก็ฉีดเอาสิเพื่อน อย่า ความสดใสความสดใส พี่นัท ความสดใส ความสดใสไงความ อารมณ์เหรอเรื่องอารมณ์ใช่ไหม อะไรก็เกี่ยวตัวเองสินิสัย เรื่องอะไรก็ได้ นิสัยหรือว่า ที่มันเปลี่ยนไป อะไรที่เปลี่ยนไปหรือมีมาใหม่ก็ได้ แต่ผมรู้สึกพี่นัทแมเนจดีขึ้นนะหมายถึงว่าก่อนหน้านี้พี่นัทจะมีมุมแบบว่า คือแบบสมมติไปเรียนแล้วกลับมาซ้อมพี่นัทจะแบบว่า energy หายไปเยอะ ใช่แต่ว่าทุกวันนี้เหมือนยังมีเหลือ ภาค รอ หลั ด ง มา เหมือนไม่เรียนเลยก็มาซ้อม ไม่ได้ ล้อเล่นไม่ใช่ ใช่ก็รู้สึกว่าตัวเอง manage อะไรหลาย ๆ อย่างดีขึ้นครับ manage รู้สึกว่าเรามีภาระมากขึ้นมี อย่างที่เลโก้บอกก็แบบ สิ่งที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้ เรี น ยกว่า ไป5 4 ใช่ 3 2 เรียกว่ามีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นทั้งที่บ้านด้วย แล้วก็ตัวชีวิตตัวเองด้วย แล้วก็ในหลาย ๆ เรื่องการงานแล้วก็การเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า ครับผม รู้สึกว่าผม manage ทุกอย่างได้ดีมากขึ้นครับเพราะปีก่อนๆเหมือนเราได้ฝึกซ้อมแบบวิธีการ manage ชีวิตตัวเอง อืม แล้วพอมาปีนี้เหมือนเราเริ่มเจนเหมือนเราเจนมากขึ้น เราเจนกับการใช้ชีวิตมากขึ้น จริง ถึงแม้จะเหนื่อยแต่ก็รู้สึกว่าเรา manage อารมณ์ของตัวเองได้ แล้วก็แบบความคิดของตัวเองได้ใช่มันชอบอย่างนี้ยแหละครับผมพูดอะไรมันจะคอยจับ น่า ผิด รัก อยู่ น่ารักดีชอบ ดีแล้วไม่มีใครเอ็นดูผมเท่าไรแค่แล้วเนี่ย โอ้ย ผมรู้สึกนิสัยที่ผมเปลี่ยนไปคือผมดูนิ่งขึ้นอ่ะ ไหนนี่ไง1 2 3 หลับค่ะเอาใหม่หลับ
ไม่แบบว่า นิ่งคือหลับเราอ่ะ ไม่ใช่หมายถึงว่าดูคิดอะไรเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นอะคือผมก็ยังแบบเด็กนึกออกป่ะแต่หมายถึงแบบว่าบางอย่างที่แบบว่ามันมีเหตุและผลของมันอะไรเงี้ยก็แบบดูคิดเป็นตะกะมากขึ้น เวลาโตขึ้น พวกนี้มันเด็กดีด้าไปผมก็ โตเจ๊ อาจจะแบบต้องตัดสินใจในเวลาที่แบบว่าแบบมันต้องตัดสินใจอะไรเงี้ย เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย ผมว่าพี่ฮงแบบตัดสินใจเลย เนาะเรื่องตัดสินใจเนี่ย ใช่แบบเฮ้ยพี่ฮงลืมคีย์การ์ดไปในห้องเราจะลงไปเอาที่ล็อบบี้หรือว่าเรา มัน จะ ฝากไว้ผมทุกที่เลยผมต้องลืมบ้างไม่แปลกหรอกโอ้โห มีเวียงโหได้ใช่ถูกต้องครับ มันไม่แปลกเลยการที่จะลืม แต่หลังๆก็ไม่ค่อยลืมแล้วเพราะว่าไม่ค่อยพกคำถามต่อไป ให้ 7.5 ครับผม รู้ รู้สึกว่าคือจริงๆให้ 7 ตอนแรกแต่ว่าที่ให้ 7.5 เพราะว่ามันกำลังดีขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของอารมณ์ แล้วก็เรื่องของหลายๆอย่างที่กำลังมาครับผมใช่ก็รู้สึกว่ามันกำลังดีขึ้นเรื่อยๆครับก็หวังว่าในปีหน้าเรามารีแคปกันอีกรอบนึงคงจะเป็นแบบมากกว่านี้อะไรเงี้ย เก่งต่อไป ครับผมก็ได้ พี่ฮง ผมให้ตัวเองสัก6แล้วกันรู้สึกว่าหลายๆอย่างที่อยากทำในปีนี้ก็ไม่ได้ทำเช่นผมซื้อเปียโนมาต้นปีครับทุกวันนี้ก็ตั้งไว้ ตั้งไว้ คล้ายๆภูวินตั้งเลย ฝุ่นเกาะหรือว่าแบบว่า ผมอยากสอบ N5 เป็นภาษาญี่ปุ่น ใช่ทุกวันนี้ไม่ได้แตะเลยแต่ แล้ว ว่า ปีหน้าคุณจะขับรถไหมเนี่ย ปีหน้า เฮ้ย ตั้งเป้าไว้ก่อนทำไม่ได้อีกเรื่อง แต่ว่าตอนแรกๆผมมากลัวการขับรถแต่ว่าช่วงนี้เริ่มชอบแล้ว แล้วก็ลองขับในเกมแล้วมันก็รู้สึกว่ามันสนุกดี เอาแล้ว ขับในเกม แล้วในเกมคุณขับอะไรคุณขับอะไร ผมกลับ ผมกลับบ้านดีกว่า กลับไปไหนดีกว่า ตอนนี้ผมขับฟอร์มูล่าวีอยู่ เป็นคันที่แบบต่ำสุดของฟอร์มูล่าใช่ โคตรเท่เลยว่ะครับก็ผมให้สัก8คะแนนแล้วกัน ให้เยอะเกินเอาใหม่ เอาใหม่เหรอเอาไป 2.5 พอ ดูไม่ดีเนี่ยนี่ดูไม่ดี2 คนเนี่ย เอาไป 2.5 พอเราเล่นครับผมให้8คะแนนเพราะผมรู้สึกว่าก็มีหลายอย่างที่อยากทำแล้วก็ทำได้ เช่นแบบว่าอยากอย่างถ้าพูดถึงเรื่องคอนเสิร์ตเนาะก็อยากทำโชว์ที่เป็นโชว์คอนเซปต์อะไรอย่างนี้ก็ได้แบบทำรถของเล่นอะไรอย่างนี้แล้วก็อยากแบบว่าเอาชนะความกลัวตัวเองอะไรอย่างนี้ก็เหมือนแบบได้ขึ้นความสูงที่แบบว่าสูงที่สุดในชีวิตละก็คือขึ้นที่ Impact อะไรอย่างนี้นะครับใช่ไอ้พวกนั้นก็แบบว่าเป็นความภูมิใจเล็กๆได้แบบว่าแต่งเพลงให้ไรแค่นก็ได้แต่งให้ไรแค่นแล้วนะครับใช่แต่ก็ที่หักไป2คะแนนเพราะว่ายังรู้สึกว่าก็มีหลายอย่างเหมือนกันที่รู้สึกควรจะทำได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยอาจจะยังไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาบอกตอนทำได้แล้วกันคนต่อไป ตุย ไม่ใช่พี่นัทละกัน เอาเป็นว่า7 เต็ม 10 ก็คิดว่าตัวเองต้องมีอะไรอยากทำอีกเยอะเลย ที่แบบคิดไว้แต่ก็แบบคงต้องแบบพัฒนาไปเรื่อยๆในอนาคตเพราะมันก็คงต้องใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองเยอะอยู่ประมาณนึง ครับผม เราจะได้แบบเก่งขึ้นไปขึ้นเรื่อยๆ เราในวันนี้อาจจะเก่งกว่าเราในเมื่อวันก่อนใช่แล้วเราในวันนี้ก็จะเก่ง ต้องเริ่มไม่เหมือนเดิมสิ แล้วเราในพรุ่งนี้ก็จะเก่งกว่าเราในวันนี้นั่นเอง บายนัทไรแค่น บายนัทไรแค่น 2025 ครับนัทไรแค่น กว่าจะคมงมตั้งนานนะฮะ นี่โอ้ยสายคำคมก็มาต่อไปน้องเลโก้ครับ เต็ม 10 เลยก็ให้ 10 เลยล่ะ คือต้องบอกก่อนว่าต่อให้ใน 1 ปีนะครับ มันจะมีทั้งแบบว่ารู้สึกว่ามีเรื่องที่ยังต้องปรับปรุงหรือยังต้องอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันมีเข้ามาแล้วก็แบบว่าเกิดขึ้นโดยมีเหตุผลของมันอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็เลยรู้สึกว่าก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องหักอะไรดีในเมื่อแบบว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้กำหนดได้อะไรเงี้ยเพราะเราไม่สามารถรู้อนาคตได้หรือว่าทำให้ทุกอย่างมันเป็นเพอร์เฟกต์ไปตามที่เราคิดได้อย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าแค่รู้สึกว่ามันทำไปโดยหรือว่ามันผ่านไปโดยแบบที่มันมีเหตุผลของมันแล้วก็แบบว่าสิ่งที่ผมคิดได้แล้วกันในปีนี้ ถ้าไม่มีคำพูดที่ว่าหลังฟ้ายังมีฝน หลังฝนจะเจอฟ้าหลังฝนจะเจอฟ้า ฟ้าหลังฝน ค คำว่าฟ้าหลังฝนอย่างเงี้ยครับผมมันรู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งกำลังใจแล้วกันที่ทำให้รู้สึกว่า1 ปีในแต่ละวันของผมมันผ่านไปได้อย่างเงี้ยครับผมหรือว่าจะเป็นเรื่องที่แบบว่ามีความสุขหรือเรื่องที่ทุกข์อะไรเงี้ยมันก็แค่รู้สึกว่าเดี๋ยววันข้างหน้ามันจะเจอเรื่องที่สุขมากขึ้น ครับผม หรือว่าในความทุกข์ที่เจออยู่นะตอนเนี้ยอีกสเต็ปหนึ่งของความทุกข์นั้นนะมันก็จะเจอความสุขแบบอาจจะต้องรอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม น้องเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยพี่นัท จริง ก็คือปีหน้าเนี่ยคำถามคือว่าเรามีเป้าหมายอะไรบ้างที่แบบว่ารู้สึกอยากจะทำให้สำเร็จ เฮ้ย อาจจะเป็นเป้าหมายเล็กๆ หรือเป้าหมายใหญ่ๆก็ได้พี่นัทคุณ ไม่ คุยไปแล้ว ผมคิดออก คุณนานๆที่คิดออก ผมมีคุยกับ
ตุ้ยชื่อตุ้ย อ๋อชื่ออะไร ตุ้ย ใช่ผมรู้สึกมีสกิลเต้นอย่างหนึงที่ผมอยากทำในปีหน้าจะพัฒนาด้านหนึ่งแบบด้านเต้นแบบสกิลการเต้นที่แบบผมรู้สึกผมชอบมาสักพักแล้วแหละ อืม แอบดูไว้อยู่แล้วก็แบบรู้สึกอยากเรียนรู้ด้านนี้เพิ่ม ทำไมต้องแอบดูด้วย เอาต้องแอบดูดิเดี๋ยวมันต้องแอบหน่อยอาจจะไปโผล่ในคอนเสิร์ตปีหน้าหรือเปล่าอะไรเงี้ย โอ้ my god ตื่นเต้นรอแล้วว่าเอ้ย ผมก็อยากแต่งเพลงให้ไรแค่นให้ได้ ที่เป็นเพล อี ง กเหรอ แบบเป็นเพลงแบบที่มันรู้สึกว่าเฮ้ย เพ มั ล น ง จริ ซิ ง งเกิล เป็นอีกหลายสไตล์เหรอ ใช่ คือช่วงที่ผ่านมาผมก็เหมือนเบรกๆไปอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบหาอินสปายใหม่ๆ แล้วก็เหมือนเห็นพี่จังวงเพอร์เซเขาแต่งเพลง Kitty Swag แล้วรู้สึกว่า โอ้โห โคตรเท่ มันถึงเวลาของ มัน อ้ ถึ ย ง ตุ้ย เวลาของผมแล้วที่ผมจะแต่ง Like Can Swag โอ้ย นั่นแหละก็อยากแต่งเพลงให้ Like Can แบบว่าเป็นเพลงเมนเป็นโปรโมทอะไรอย่างงี้ ไม่ก็ฟังพี่ครับ ใช่ พี่ ใช่ ดูเมคเซนส์ดิ ใช่ใช่ต่อไปครับวนกลับมาที่น้องเลโก้แล้วกัน ก็คงอยากจะรับอีกหลายบทบาทมากขึ้น อย่างเงี้ยครับผม อยากที่จะลองทำอะไรมากขึ้นในสายงานตรงนี้ครับผมใช่แบบเพราะในสายงานตรงเนี้ยถ้าแบบมานั่งแบบขยายซูมอินจริงๆ มันมีอะไรให้ทำเยอะมากเลยรู้สึกว่าอยากทำอีกหลายๆอย่างมากแต่ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยบอกละกัน โหยไรแค่นเม็ดมากเทปนี้ ต่อไปครับ พี่ฮงละกัน ครับผมรู้สึกว่าอยากจับเปียโนสักที แล้วก็ ยังไม่ออกจะเป็นโน แล้วก็พอได้ไปลองจับเบสแอคดู เฮ้ย จะเบรกแอค ก็รู้สึกว่าอยากเล่นดนตรีได้สักเครื่องหนึ่ง ใช้เล่นอูคูเลเล่เป็นนะลืมบอก ใช่ก็เลยอยากเล่นได้สักเครื่องหนึ่งอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้ แต่อยากเล่นได้สักเครื่องหนึ่ง ครับผม ใช่แค่นั้นแหละ มาวิลเลียม ก่อนหนั้นเนี้ยชอบนาฬิกาใช่ไหม อันนี้ก็ยังชอบอยู่แหละ ครับ แต่ว่าก็เหมือนมันก็เบาลง เบาลง เบาลงก็เหรอเร็วจังวะ เบาลงเพราะว่าก็เพิ่งขายอันเก่าไปครับ โอ้โห ก็เหมือนเครื่องหายไปอะไรเงี้ย แต่ว่าช่วงนี้กำลังอินกับรถ โอ้ เป็นรถแบบรุ่นที่ชอบไปแล้วกัน อาจจะไม่ได้บอกรุ่นเลยแต่ว่าเป็นรุ่นที่แบบว่า ตั้งแต่ก่อนขับรถเป็นอีกอะไรเงี้ย ประมาณ2 ปีที่แล้วก็ชอบคันนี้มากอะไรเงี้ยแต่ว่า ไม่เคยคิดว่าจะได้มันหรอกอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ตอนนี้พยายาม ให้มันเป็นได้ให้มันได้ ให้ อ มั ยู่ นเป็นไปให้ได้ ใช่ ในปีหน้า เกมต่อไปจะเป็นการแรนดอมคำถามแล้ว เริ่มคนแรกจากคนที่อาวุโส ก่อนแล้วกัน พี่ฮงแล้วกันเรียงจากริมไป 1-5ผมชอบเลข3ครับเล่าเรื่องที่ไลฟ์แค่คอนเสิร์ตไลฟ์แค่คอนเสิร์ต2ที่แฟนคลับไม่รู้เหรอ ทุกคนน่าจะเห็นตอนเปิดตัว ใช่ไหมว่าแบบว่าเราเปิดตัวมากับพร้อมตัวไลฟ์แคนแล้วก็ เวทีนอนเวที ใช่ เฮ้ย ถูกแล้ว อ๋อตกใจคุณเลือดออก โทษทุกคนอาจจะสงสัยว่าเราขึ้นไปตรงนั้นได้ยังไง ไม่ใช่ลิฟต์ไม่ใช่อะไรแต่อ ถู ย่าก งใด ต้องเราขึ้นกระเช้าไป อ่า คือเราคือเหมือนแบบว่ามันจะมีเวทีข้างหลังเห็นไหมทุกคนแล้วเราก็จะขึ้นกระเช้าไปนี่เป็นกระเช้าแล้วจากนั้นเราก็ต้องปีนนะฮะเพราะว่าตัวอักษรมันนอนอยู่ใช่ป่ะเราก็ต้องค่อยๆปีนแบบว่าค่อยๆปีนตัวอักษรไล่ๆไป หนักสุดก็จะเป็นผมกับไอ้นัทเพราะว่าอยู่ริม ต่อมาก็เป็นตุ้ยกับวิลเลียม แล้วก็เป็นเลโก้ แต่คือต้องพูดว่าระหว่างนั้นจะมีพี่ที่แบบว่าผูกติดกับเราอย่างเงี้ย ใช่ แล้วก็จูงไปด้วยกันก็คือไม่อันตรายแน่นอน นั่นแหละผมว่าทุกคนไม่รู้บางคนก็ยังสงสัยว่าไลฟ์แคนขึ้นไปตรงนั้นได้ยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกที่เรารันทรูอ่ะ โอ้โห รันตรูเลยเหรอ ตอนแรกเราก็สงสัยว่าเราจะ รันตรูหน่อยรันตรูหน่อย รันทรู อุ้ย เพราะว่าตอนแรกที่เรารันตูเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราขึ้นยังไงแล้วพี่เขาบอกว่าขึ้นเลยก็ขึ้นเลยเหรอพี่อะไรเงี้ย ไม่มีเวลาให้เตรียมใจเลยนะ เกือบหลับ เพราะว่าเรานอนอยู่สักพักหนึ่งเลย ทุกคนน่าจะว้าวมากไม่คิดว่าเราจะโผล่มาจากตรงนั้น ผมต่อ คุณต่อ1 2 4 5เลือกมา1เลข พี่เราเอาอะไรกัน 5 เอา2ครับ คำถามคืออะไรวิลเลียมช่วยคำถามหน่อย เรื่องตลกๆที่เกิดขึ้นระหว่างไปทัวร์ โอ้มีเป็นเรื่องหรือมีเป็นคน เอาเป็นเรื่องแล้วกัน มีเป็นคัมภีร์เลย เรื่องเหรอ โอ้มันเยอะจนมันนึกไม่ออกนะเอาจริงไหม น้องพอมานั่งนึก เอ เนาะ อ จริง แต่ ต้อง แต่ช่วงทัวร์คือแบบขำแบบฮากระจายมาก โอ้โหจริงเยอะมากเลย ทุกคนเห็นว่าใน behind the scene แบบว่ามันตลกเท่าไหนมันตลก ก็มีอันนี้แล้วกัน อันนี้ไม่รู้ตลกไหมแต่ว่าก็คิดว่าตลก เพราะว่าคนมันตลกอยู่แล้ว เอาที่เราตลกแล้วกัน ไอ้เจ้าตัวมันตลกอยู่แล้วไง ยังไม่ได้เล่าตลกแล้ว ไม่ก็คือวันนั้น ไม่ อะ ต้องสืบเลยใคร เราไปสักที่แหละครับผมจำไม่ได้ เออ แต่ว่า ยังไง วันนั้นอ่ะคือจะไปฟิตเนสในช่วงกลางวันอะไรเงี้ยแล้วก็โทรหาพี่ตุ้ยกับ โทรหาอีกแล้ว พี่นัท ครับ ไอ้โทรจริง ชอบโทรจริงเลย ชอบโทรจริงเลย เฮ้ยยังไม่ถึงความในใจ อ๋อ กิมมิกนี้เลยคำถาม ใช่แล้วก็โทรไป ซึ่งคนที่รับเราคือตอนแรกพี่ตุ้ยก่อน อ่า เงี้ยนี่ไงตอนนี้กำลังจะเล่นสระน้ำเล่นเสร็จ อ๋ แล้ อ วกำลังจะเล่นสระน้ำกับพี่ฮง
โอเคเราก็ได้รับ อ๋อ ชื่อ รู้ละ ดูแลที่ไหน ซึ่งเราก็คิดว่าโอเคงั้นพี่นัทก็จะอยู่ด้วย อ่า ใช่ไหมแล้วพี่ตู้บอกให้โทรพี่นัทดูโอเคโทรพี่นัทนี่ไงเล่นเวทอยู่อะไรอย่างเงี้ย อ่า เล่นเวทอยู่อะไรก็ยังเล่นอยู่สมมติปุ๊บโทรพี่นัทเลยพี่อยู่ไหนอ่ะพี่เนี่ยไปทางไหนอะไรเงี้ยนี่ไปทางนี้นี่ แล้วก็บอกทางไป โอเค แล้วผมก็เดินไปตามใช่ไหมแล้วก็ผมก็หาไม่เจอแล้วผมก็โทรพี่ตู้อีกที แล้วผมก็โอเคโอเคโอเคเจอละ นี่เราบอกอยู่ไหนนี่อยู่ตรงฟิตเนสไงตัวโอเคผมก็ทำไมไม่เจอแต่ว่าเจอ2คนเนี้ยอยู่ในสระน้ำก็ แต่ไม่เจอนัด แล้วโทรพี่นัทโทรไม่ติดตอนแรกโทรไม่ติดแต่พี่นัทก็กลับมาอีกรอบนึงไปฟิตเนสมา ไม่คือต้องบอกก่อนว่ามันโรงแรมมันมี2ฟิตเนส ใช่ แล้วผมไปอีกตึกนึงแล้วก็ไม่รู้วิลเลียมหมายถึงตึกไหน ไม่แต่ผมกับตุ้ยอะไปฟิตเนสนั้น ใช่ อ๋อ แต่ฟิตเนสนั้นมันครบเค ค รื่ น อง ละอัน มาก คนละอันคนละอัน ใช่ก็ไปฟิตเนสอะไรเงี้ยใช่แค่นั้นแหละ แต่คือหาคุณไม่เจอมันตลกตรงนั้นแหละ ผมบอกวิลเลียมผิดทางเองครับผม แล้วพี่นัทก็มาเซ็งทีหลังว่าโอ้รู้งี้ไม่เล่นที่นี่ตั้งแต่แรกเครื่องที่นี่ดีกว่าเยอะแล้วตอนแรกนึกว่าจะแบบไม่เล่นแล้วปุ๊บเอาใหม่ ก็เลยเล่นใหม่อีกสักรอบหนึ่งเล่นเป็นเพื่อนน้อง ก็เลยเล่นรอน้องเลย ต่ออะไรผมเดินอ รอยู่ บอกรอให้ดูดีหน่อย ผมเดินอยู่ถามว่าเดินกี่นาทีประมาณ40นาทีอะไรเงี้ยโอเครอไหมรอพอผม30นาทีปุ๊บหันไปไหนวะโทรไปปุ๊บเอาอยู่ห้องแล้ว รอในห้องไงบอกรอในห้อง ต่อไป พี่นัท ผมเอาเบอร์ 5 โอ้ย เต็มไปหมด เยอะเลยหาดีๆแล้วกัน โอ้โหเรื่องดีๆที่เพื่อนในวงทำให้เหรอ อ่า เฮ้ยทำไมมันนึกไม่ออกเลยวะ อ๋อรู้แล้วเอาพูดรวมๆแล้วกัน ผมรู้สึกว่าผมอะชอบเวลาอยู่กับพวกมันเหมือนกันรู้สึกว่าผม เหมือนกันกับใคร ผมโดนโฟกัสดิรู้สึกเป็นตัวสำคัญไงไม่รู้บางที รู้สึกว่าพูดอะไรก็มีแต่คนจ้องอะ ถ้ากีเต้นคุณคือนันนนท์กลพัฒน์อะถ้ากีเต้นอะ ไม่คือเวลาผมรู้สึกว่าผมนอยอะไรผมจะรู้สึกว่าเอ้ยอย่างน้อยก็มีพวกมันที่แบบคอยโฟกัสผมอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เอ็นดูจริงไหมแต่รู้สึกว่าผมรู้สึกอย่างนั้นกับการที่พวกมันแบบชอบแกล้งผมอะไรเงี้ยแล้วก็ก็ ใส่ใจ ก็สนุกดีครับอะไรบ้องๆผมชอบ เหลือเลข1กับ4ผมเอาเลข4แล้วกัน เก็บน้องไว้อันดับ1เรื่องไหนที่ Like You พูดถึง Like Cat แล้วจำได้เหรอ ช่วงที่มันจะมีชื่อผมเต็มไปหมดเลยอะแบบไม่ว่าผมแบบทำอะไรหรือไม่ว่าผมไม่ได้ทำอะไร บางวันแบบผมอยู่ฟิตเนสก็มีคนแท็กมาอะไรอย่างนี้แบบวันไหนวิลเลียมมีงานเลโก้มีงานนัดมีงานพี่ฮงมีงานอะไรอย่างนี้ คุ ก็ ณ จะ ดังคุณแมสไง เอา ผมขอเกาะหน่อย โอ้โหเกาะไปบางทีอ่ะก็น่ารักดีนะผมมองว่าน่ารักดีแบบว่ามีชื่อผมเต็มไปหมดเพราะเราก็ค่อนข้างน่ารักด้วยใช่ไหมล่ะ โอ้ยอันนี้ผมไม่เถียง ผมชอบคลิปหนึ่งมากเลยที่ตุ้ยที่แฟนคลับตัดคลิปแล้วบอกนะ ได้ทำไง แรกๆผมแบบไม่ชอบเลยนะ แล้ววันนั้นนั่งดูติ๊กต็อกอยู่ จริงใจมากประโยคแรก ผมส่งให้มันเลย forward แล้วก็แบบ เขินอะไร ไม่มันตลกดีมันแบบมันทำทำไมวะ นัด เนี่ยอย่างเงี้ย นัดหยิบช็อกให้หน่อย ไอ้ตุ้ยยามันไอ้นี่มันอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกัน สุดท้ายเลโก้คำถามสุดท้าย เบอร์ผมเลือกเบอร์3ครับ ได้เบอร์1เบอร์เดียวมาเลย ครับผม ถ้าจะต้องไปทำกิจกรรมทั้งวงกับไลค์แคนเลยเนี่ยวิลเลียมนัทตุ้ยฮงเนี่ยอยากพาไปทำอะไร ไปแช่บ่อน้ำพุร้อน ออนเซนอะไรอย่างงี้เหรอ แบบกลางภูเขาอะไรอย่างเงี้ย โอ้ ท่ามกลางหิมะตกจะเป็นบ่อเราที่อุ่นที่สุดอย่างเงี้ย นี่เอ้ยน่าสนใจนะ ผมชอบ ไม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าการได้แช่บ่อน้ำพุร้อนเนี่ยมันเหมือนเป็นการฮิวร่างกายด้วย ใช่ เพราะว่าเราก็แบบนะ เพราะคุณก็ใช้ร่างกายหนักอยู่ เราก็ตุ๊บตับกันมาอยู่นะตลอดปีอะไรอย่างเงี้ยครับผม ตับเลย ตุ๊บตับไปถึงการออกกำลังกาย อ่า อะไรอย่างเงี้ย ใช่ รู้สึกว่าเดี๋ยวไปให้แบบน้ำพุร้อนได้ฮิวตัวฮิวใจหน่อยดีกว่า อืม ถ้าคิดภาพดูว่าเรา5คนเนี้ยใส่ผ้าเตี่ยวเงี้ย ลงน้ำร้อนเนี้ยน่าจะเป็นอะไรที่ผมอาจจะต้องแยกบ่อครับผมแต่ก็คิดว่าน่าอยากลองดีเดี๋ยวลองให้ Chat GPT ลองสร้างภาพออกมาก่อน ถ้าเกิดไม่สวยเดี๋ยวไม่ไปก็ได้ครับ มาดูรูปของแต่ละคนกันดีกว่าเลโก้เสร็จยัง ยังเลยครับแต่ว่าใกล้แล้วครับผม ใกล้แล้วงั้นไอคนที่เสร็จแล้วก่อนแล้วกันวิลเลียมเสร็จยัง เสร็จแล้วครับ วิลเลียมโชว์ให้กล้องดูหน่อยไหนเป็นยังไง โอ้สวยมากอันนี้เป็นรูปตาช่างใช่ไหมเนี่ย ใช่ อันนี้คืออะไร อันนี้มีความหมายแน่ๆเลยแห อั ละ นนี้ตุ้ย ไม่ใช่ ตาตุ้ย มีความหมายไหมมันต้องมีมีนิ่งสิ จริงๆความหมาย น้องภาพสุดท้ายของพี่ ไม่ได้ตั้งไว้แบบตรงไปตรงมาขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าอุ้ยสวยเหมือนกันนะเนี่ยเพิ่งเห็นไกล เพิ่งเห็นไกลๆลองมองใกล้ๆดู ๆใกล้ๆอาจจะยังมันคือตาช่างอะไรครับ ซ้ายคือภาระ
คือ dream คือความฝัน อ๋อนึกว่าขวางภาระ คือเอานี่ก่อนก็คือพอผมมีความฝันใช่ป่ะแบบว่าอยากทำนู่นทำนี่นั่นอยากได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็ได้มาแหละ แล้วมันก็มารวมกันตรงนี้ ซึ่งตรงนี้คือสีฟ้าผมให้เป็นสีที่ผมชอบที่สุด เฮ้ย สีบลู แล้วก็คือผมพยายามทำสิ่งหลายๆอย่างเพื่อทำให้ผมแบบมีความสุขที่สุดนั่นแหละมันก็มีบางอย่างที่แบบว่าเป็นความฝันที่เข้ามาจริงๆ เข้ามาแล้วแบบว่าบางสิ่งก็อยากให้ยินดีจะให้เข้ามาบางสิ่งก็ยินดีที่จะไม่ให้เข้ามาอะไรเงี้ยแต่มันก็เข้ามาแล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เหมือนแบบผมปนเปกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยพอ การแปลไทยเป็นไทย ที่เนี่ยมันขึ้นไปเรื่อยๆถ้าตัวเฉลี่ยแล้วมันขึ้นมาเรื่อยๆแต่เนี่ยมันกำลังลงไปเรื่อยๆก็คือภาระผมก็เยอะขึ้นเรื่อยๆเช่นกันอะไรเงี้ยบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ต้องจัดการ เราก็ต้องจัดการบางสิ่งที่ผู้ใหญ่เขาต้องทำเราก็ต้องทำมันเยอะไปหมดไม่ว่าจะเป็นแบบในเรื่องของแคเรียนี้เองด้วยหรือแคเรียอื่นด้วยหรือว่าจะเป็นแบบการจัดการความรับผิดชอบใดๆอะไรเงี้ยมันเยอะไปหมดอะไรเงี้ยมันก็ลงไปเรื่อยๆใช่ประมาณนั้น แล้วตรงไม่เท่ากัน คือตอนแรกอ่ะจะเขียนให้เอียงแต่ว่าลืมตีเส้นไปแล้วใช่ ไม่ทัน ไม่ทัน ก็ฝากคนดูไปเอียง ใช่ หน่ ครั อบ ย เอียงเอาเองก็อ่ะนี่ อันนี้ถูกต้องนี่ถูกต้องเลย อันนี้ โหโคตรฟังชั่นอลเลยว่ะ ก็คือนั่นแหละแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยผมให้เป็นขวากหนามกว่าจะแบบผ่านมามันแบบมันยากมากๆคือนี่คือฝั่ง Dream ก็จริงที่แบบว่ามีแต่แบบคนนอกมองว่ามันสวยหรูมากเลยเราได้มาอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราผ่านขวากหนามมาเยอะมากกว่าจะผ่านมาได้อะไรเงี้ยผมอยากฟังพี่นัทอ่ะอยากฟังพี่นัทอ่ะ พี่นัทเสร็จไหม พอแล้ว เอาว่าเล่นๆว่าเล่น นี่ นี่ เอา A Dog and a Plane มาห้าเครื่องบิน อะไรมันเป็นไรยูแล้วก็พวกนายไง เอ้ย คือปีนี้ผมชอบมากเพราะที่ผมเล่าไปตอนแรกคือผมชอบที่สุดคือการเวิลด์ทัวร์กับทุกคน ชอบ นะ ที่สุดไม่ใช่ชอบที่สุด ชอบที่สุด ถึงว่ามันจะเหนื่อยมากๆก็ตาม แต่ผมชอบมากๆในการที่แบบเราได้ไปต่างประเทศไงก็รู้สึกว่าเราได้แบบเราไปด้วยกันแล้วแบบไปลองอะไรใหม่ๆด้วยกันแบบมันสนุกมากจริงๆสำหรับปีนี้ใช่ ก็เลยวาดรูปนี้ออกมาเป็นเครื่องบินแล้วก็มี 5 คนเกาะอยู่บนเครื่อง มี บิน 5 คนด้วยมีวิลเลียมไหม มีทุกคนอยู่ในนั้น ใครเป็นคนไหน นี่อันนี้ผมเองแหละผมชี้ไปข้างหน้านี่ let's go bro นี่ อันนี้คิดสด มือยาวมาก ส่วนอันนี้เป็นตุ้ยแล้วกันเป็นตุ้ยแล้วกัน ตายขบวนอีกแล้วกลัวความสูงกลัวความสูง ตุ้ยกลัวความสูงไงถ้าแบบเกาะอยู่ตรงปีกเค ขอ รื่อง ยื บิ น น ติดพื้นมากที่สุด อันนี้เป็นเลโก้แบบเอ๊ะน้องเล็กไง น้ น่า องเล็ เอ็ ก นดู น้อง อะไร เล็ก เงี้ยส่วนอันนี้เป็นไอหงแล้วกันไอหงแบบ ทำอะไร อยู่ข้างหลังแบบเอ้ย2 นิ้ว สองนิ้ว สู้ สู้ สู้เว้ยตุ้ยนี่บอก อ๋อ ตุ้ย อะไรตุ้ย ใช่แล้วอันนี้เป็นวิลเลียมก็คือแบบ ท่าเหมือนวิลเลียมมาก กำลังแบบ กำลังขี่เครื่องบินอยู่นะ เสือหมอบกำลังเสือหมอบ ช่วยขับเครื่องบินใช่แล้วก็มีไลท์ยูอย่างนี้อะไรอย่างงี้ใช่ หัวขบวนเป็นหัวขบวน ไปด้วยกันเราไปด้วยกันไปหลาย ๆ ที่ใช่ หัวใจก็แสดงความรักให้กับทุกคนนั่นเองนะครับผม คิดส แน่ ด น คิ อ ดสด นใช่ก็หวังว่าปีหน้าจะได้แบบไปกับพวกนายบ่อยๆใช่อะไรอย่างงี้ แล้วถ้า ครับ ปีหน้า ผม เราไปกับรถไฟล่ะ ไปกับรถไฟเดี๋ยวปีหน้าจะวาดรถไฟครับ ครับผมเฮ้ยตบมือ เย้ อะไรก็เสร็จไหมยังเลยครับผม พี่ตุ้ยต่อ ของตุ้ยนะครับนี่อย่างนี้เป็นรูปพระอาทิตย์ตกแล้วก็มีนก 5 ตัวเป็นเหมือนพวกเรา คือพระอาทิตย์ตกสำหรับผมอ่ะหลายคนอาจจะมองว่าแบบว่าเป็นแบบว่ามันกำลังจะจบลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ผมมองว่าอีกความหมายหนึ่งก็คือการที่แบบกำลังจะเริ่มใหม่อะไรอย่างงี้ แบบว่าปีที่ผ่านมามันมีแต่สิ่งดีๆอะไรอย่างงี้ เราก็ต้องเก็บมันไว้ในความทรงจำแล้วก็เริ่มใหม่ปีหน้าด้วยกัน เท่จริงเลย แล้วก็มีแบบนก 5 คนแบบ like can we fly high อยู่ โอ้ เนาะ โหไอ้นี่ดูมีความรู้กว่าคนเมื่อกี้อีก เอาแน่นอน เศร้า เราเล่นขอดูหน่อย ผมเห็นว่าคุณใช้ฟิงเกอร์พรินท์ของคุณในการถูไถสไลเดอร์ของคุณด้วย คือเอาจริงนะตอนผมไม่อยากจะโม้อะเอาจริง โม้หน่ อ่ะ อย โม้หน่อยแกล้งโม้ด้วยหน่อย ตอนผมป .2 อ่ะ ยังไง ยาวแล้วทีนี้ ไอ้พวกสีน้ำมันเนี่ยผมเก่งมากเลย โอ้ยเอาจริงๆเหรอ แล้วตอนนี้ล่ะ ผมได้รองรางวัลชมเชย โอ้ยลองรางวัลชมเชย ลองชมเชย ก็คือประมาณอันดับ 5 อันดับ 6 อ่ะ ถูกต้องแข่งกันประมาณ10 คน โอ้โห ดูทรงน่าจะได้สัก10 สัก ใช่ แต่ว่าผมสกิลผมเล่หายไปแล้วแต่เป็นรูปนี้ 8เฮ้ย สวยผมว่าสวยเลย แดงเลยแดงเถื คุณคือดาวินชีแห่งวงการทีป๊อปอ่ะ เฮ้ยขอบคุณครับ พรีเซนต์หน่อยพรีเซนต์หน่อย เรียกว่าเป็นภาพที่ผมชอบที่สุดในปีนี้แล้วกันเวลามองออกไปเป็นตอน อยู่ ไล บน แก ดาวน อั ดั ง ส คาร ดอยคอนเสิร์ต อ่า เป็นตอนที่เขาแปลอักษรกัน ใช่ไหนๆขอดูหน่อยหันมา
อ๋อ นี่คือ Impact Arena ไม่เบื่อนะ เหมือนเลย ผมนึกว่าแบบคุณจะพาไปแกนโลกอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ นี่คือแบบ Impact ไงแล้วก็แบบ Impact ตอนที่เขาทำโปรเจกต์กันแล้วเป็นแบบเป็นไรแค่ไรยูมีอันนึงเขียนไรแค่นิวดายแต่มันยาวไปหน่อย ไม่พอ ไม่พออันนี้ละกันง่ายดีใช่ก็จะเป็นภาพที่ผมแบบรู้สึกดีใจที่ได้เห็นของปีนั้นเลย เพราะปีที่แล้วก็เป็น Thunderdome เนาะแล้วปีนี้ก็เป็น Impact ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าเป็นภาพอีกภาพหนึ่งที่ผมเอาไปเล่าให้ลูกหลานฟัง แล้วให้ลูกหลานฟังทุกปี ลูกหลานฟังทุกคลิปเลยเนี่ย นี่ที่เรากูที่ หลานถามว่าเราจบยังอยากเข้าห้องน้ำมาเนี่ยหลานอะ ใช่ก็อันนี้เป็น stable symbol ของผมแล้วกัน โอเค รู้สึกว่าเป็น มันคือดอกอะไรพี่ผมว่าคือดอก ทำให้ผมดูซอฟต์ลงนิดนึง เป็นดอกเดซี่ ดอกเดซี่ ใช่รู้สึกว่าเป็นดอกที่จริงๆผมชอบมาก มันจะมีช่วงมัธยมปลายที่ผมชอบเดซี่มากๆเป็นช่วงที่เขาเรียกอะไรอ่ะตัวเองได้เจออะไรดีๆแล้วกันก็เลยแบบว่ามีไว้ เพราะว่าเป็นเรื่องดีๆในชีวิตครับผมแล้วก็มีอะไรอยู่ฮะ น่ารัก เผื่อแบบเป็นน้องที่เพิ่งเกิดมา ว่าเราอยู่เหมือนมาก ในปีนี้ พี่จะบอกว่าพี่ผมไม่เหมือนนะครับ เขาภาษาตัดเส้นเลยนะมีตัดเส้นตัด ไม่เหมือนตรงไหนเนี่ย เรียกว่าเป็นอีกคนหนึ่งในวงของเราที่มาเติมสีสันให้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นในอินเทอร์เน็ตหรือว่าในงานต่างๆ ก็จะมีน้องคอยเต้นคอยสะดุดเป็นคนที่2นะครับใช่คนแรก รู้กันอยู่ ครับ ขออนุญาตไม่ออกนามนะครับ ครับ เดี๋ยว ผ โด ม น ก็เรียกว่า ไม่ เป็น ต้อง อี ตั ก ด สี เข้า สัน หน้า หนึ่ง ผมนะ ในชีวิตของไรแคนแล้วก็ไรยูนะครับก็ดีใจมากๆที่มีน้องมาเหมือนกัน และปิด ครับผม จบไปด้วยคนสุดท้ายนะครับ หลังจากวาดพื้นหลังอยู่ 4 คน เดี๋ยวค่อยตั้ง เดี๋ยวให้ตั้งชื่ออีกที นี่ครับผม นี่ โอ้โห วาดรูปพี่ตุ้ยชอบพี่ตุ้ยขนาดนั้นเลยเนี่ย มองไม่เห็น คือต้องบอกก่อนว่าพอมานั่งพูดถึงว่าปี 2025 เกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะผมก็เลยย้อนกลับไปที่เดือนแรกของปีครับคือเดือนมกราคือเป็นเดือนที่ผมได้ไปเที่ยวเชียงใหม่ครั้งแรกครับผมซึ่งผมแต่งตัวในลุคแบบว่าใส่เสื้อเป็นเสื้อเชิ้ตสี เฮ้ยผม สี จำได้ เทา ว่าคุณรูปนั้นคุณหล่ออยู่ จริงคุณหล่อมาก เหมือนผมเหมือนพี่นัทเลยช่วงนั้นครับผมแล้วก็รู้สึกว่าถ้า represent ปี 2025 ของเลโก้ล่มแล้วค่ะทุกคนถ้าเกิด represent ปี 2025 ของเลโก้เป็นแบบสีหัวอะไรเงี้ยก็คงจะเป็นสีดำครับผมใช่พอปีที่แล้วเราถ่ายซีรีส์เราจะแบบเน้นไปทางสีส้มอะไรเงี้ยเป็นน้องหัวส้ม ปี 2023ก็จะเป็นน้องหัวฟ้าอย่างเงี้ยครับผมปีนี้ก็จะเป็นแบบปีน้องพักผมเราเป็นน้องพักผมครับก็เลยรู้สึกว่าเขียนอันนี้มา ซึ่งอันเนี้ยผมไอ้ตรงลูกกลมๆอะไรเงี้ยผมให้เป็นเหมือนเคยดู Inside Out ไหมครับ เฮ้ยเคยดูพี่เคยดู เอาซะอิน เรียนแล้วคราวนี้เขา เอาซะอินเราทำทุกวัน คือด้วยความที่สีมันจะ represent เรื่อง emotional เนี่ยครับผมเลยรู้สึกว่าแล้วมันเป็นการ์ตูนเด็กด้วยผมเลยอยากให้มันแบบ represent ถึง inner child ของผมอะไรเงี้ยที่มันยังแบบยังมีอยู่อะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะอยู่ประมาณก้นๆแล้วแหละมันเหมือนแบบว่าข้างบนที่เราโตมาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าถ้าสมมติน้องก้อนกลมๆเนี่ยมีเต็มเฟรมอ่ะมันก็คือเหมือนผมในช่วงวัยเด็กแล้วพอผมโตขึ้นเนี้ยไอ้ลูกกลมๆมันก็ต้องเริ่มสลายไปครับผมก็เลยรู้สึกว่าน้องหัวดำคนนี้ในปี 2025 เนี่ยยังมี inner child ของเขาอยู่นะครับแต่ว่านี่ก็คือแบบสิ่งที่เขาได้แบบสลายไปแล้วสลายไปในเจอเรื่องแบบว่าในความเป็นจริงในโลกของความเป็นจริงครับผมแต่ก็เนี่ยมีความยิ้มอยู่ก็คือยังมีความสุขอยู่ครับในปี 2025 ตั้งชื่อภาพมาเลยทีละคนไล่มาจากน้องวิลเลียม เฮ้ยพูดก่อนเลย ไล่มาจากน้องฮง น้องโฮเหรอ ไล่มาจากน้องฮงเลย พูดให้พี่ฟังอันนี้ไม่งั้นพี่ไม่ให้ลายเซ็นนะ ผมไม่เอาไม่อยากได้ลายเซ็นอยู่แล้วเราเล่น เฮ้ยลายเซ็นพี่ตุ้ยเลยนุ้ย อยากได้เหรอ อยาก นัดเอาไหม ชอบเพลงหนึ่งมาก ก็เลยอยากได้ตั้งชื่อภาพเพลงนี้เป็นเพลงนั้นภาพสุดท้าย เอ้ย ที่เรารักกัน เอาให้ถูก ดี นะ มาก จะพูดนะ ไม่เอาไม่ใช่บังเอิญ หน่อย เพลงนั้นไม่ได้จริง ทำไม เพลงนั้นผม เพลงนั้นไม่ เอา บอกเพลงนั้นไม่บอก เอาออกจากเพลย์ลิสต์ไปเลยเราเล่นครับผมก็ภาพสุดท้ายของไลแคนครับ มาที่ตุ้ย พระอาทิตย์ที่ตกดินก็เหมือนกับมาหัวหิ เครื่อน งบินอ๋อ แล้วเต้นกัน หรือสรุปง่ายๆว่าชื่อภาพว่าความรักของตุ้ย ของเลโก้ชื่อ ของเลโก้ครับ นี่นะครับชื่อภาพว่าน้องโดบิตะคุงนะครับผมเนี่ยน้องหัวดำเพราะว่ามันอยู่ในโดเรมอนไงโดเรมอนมีไทม์แมชชีนไงก็แบบเล่นเรื่องการเวลาครับผม ชื่อภาพว่าlet's go bro ๆเนี่ยเขาพี่เอาไปไม่ชอบ บินฟินกันครับนี่เลย บิน ฟินกันครับ นี่เขา เราเลยฟินกันครับฟินกันครับเล่นๆ บินกันครับ เอาเลโก้ เอา let's go bro ด้วย
let's go bro นี่ ชื่อมันบอกความหมายตรงตัวแล้วเราไปต่อเลย ความฝันและความรับผิดชอบ นี่หรือเป็นภาษาอังกฤษว่า The small dream and the small job นะครับเรียกว่าเหมือนกิจกรรมประจำปีของเรานะครับที่มานั่งรีแคปว่าแต่ละปีเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราเดินทางไปแขนงไหนของชีวิตบ้างก็เรียกว่าเป็นปีที่ 2 แล้วที่มารีแคปด้วยกัน ได้อร่อย ใช่แล้ว โรแมนติกไหมโรแมนติก โรแมนติกมาก จริงเรียกว่าโรแมนติกกว่าปีที่แล้วอีก ใต้เรียกว่าใต้แสงจันทร์ สนุกดี ใช่ ใต้แสงจันทร์ข้างๆกับทะเล มัน นะ ได้กลับมา ก็ คุยตัวเองอ่ะ ใช่เลย ใช่ก็เรียกว่า ว้าว เป็นละคำถามก็ตอบด้วยความจริงใจ แล้วก็วาดรูปออกมาก็เป็นสื่อถึงตัวเราได้อย่างดีมากๆก็ฝากด้วยนะครับทุกคนสำหรับรีแคปปี 2025 ในเทปนี้นะครับผมก็และปีหน้าไลแคนมีอะไรให้ติดตามอีกเยอะมากๆเลย ก็อยากจะขอฝากทุกคนให้ติดตามไลแคนไว้ด้วยนะครับผมในไลแคนออฟฟิเชียลแล้วก็ช่องทางติดต่อก็ติดตามได้หมดเลยนะครับที่เดิมนะครับผมฝากด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับ Happy New Year บ๊ายบาย